ลาออกจากงานเราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรจากประกันสังคมบ้างนะ เพราะบางทีทำงานที่บ้านอาจจะคุ้มกว่าก็ได้ในช่วงสวัสดีค่ะพบกับพี่กิ่งที่สบายจังสเตชันเรามาคุยกันต่อดีกว่าค่ะคราวที่แล้วคุยเรื่องการถูกให้ออกจากงานนะคะคราวนี้เราจะมาต่อกันที่การลาออกจากงานค่ะก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจในลักษณะนี้นะคะบางครั้งเราก็อาจจะคิดว่าการทำงานในเมืองเนี่ยคิดไปคิดมาได้ไม่คุ้มเสียหรือการออกไปทำงานนอกบ้านก็เหมือนกันนะคะรับงานมาทำที่บ้านเป็นฟรีแลนซ์อย่างอาจจะดีสุดกว่ายังไงก็ลองคิดทบทวนดูให้ดีแล้วกันค่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะก็อยากจะให้ทำความเข้าใจว่าการรอออกจากงานน่ะเป็นเรื่องของการสมัครใจที่จะออกจากงานจะต่างจากการเลิกจ้างซึ่งนายจ้างเนี่ยเขาไม่จ้างเราต่อแล้วก็มันไม่ใช่ความสมัครใจของลูกจ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้รับการชดเชยจากนายจ้างก็จะมีเงินชดเชยเข้ามาให้แล้วก็มีเงินชดเชยการเลิกจ้างจากประกันสังคมเนี่ยเงินทดแทนก็จะเยอะกว่าการลาออกจากงานค่ะก็คิดดูให้ดีแล้วเราก็ค่อยตัดสินใจนะที่จะไปคุยกันเรื่องการลาออกจากงานพี่ก็ขอฝากช่องสบายจังสเตชันด้วยนะคะฝากกด subscribe ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์ไปนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ค่ะก็เรามาว่ากันเรื่องการลาออกจากงานนะคะก็เราก็ไม่ได้ออกไปมือเปล่าหรอกค่ะเพราะว่าการเป็นพนักงานประจำเนี่ยเราต้องส่งประกันสังคมกันอยู่แล้วเราจะได้รับเงินทดแทนยังไงจากประกันสังคมเขามีเงื่อนไขอย่างนี้นะคะว่าคนที่จะได้รับเงินทดแทนการว่างงานจากประกันสังคมเนี่ยจะต้องส่งประกันสังคมมาแล้วอย่างน้อย6เดือนจาก15เดือนไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะส่วนใหญ่ก็ส่งมาเกินไปแล้วล่ะค่ะทีนี้เงินทดแทนการว่างงานที่จะได้รับเนี่ยก็จะได้รับ 30% ค่ะของค่าจ้างหรือเงินที่นำมาคำนวณเงินสมทบประกันสังคมนั่นเองและจะได้รับปีละไม่เกิน90วันค่ะคราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างนะคะอย่างคุณบอยเนี่ยเขาได้เงินเดือนละ 10,000 บาทค่ะถ้ารับเงินทดแทน 30% ก็จะได้อยู่ที่ 3,000 บาทต่อเดือนและได้รับไป3เดือนค่ะส่วนคนที่2คุณพิมพ์เนี่ยเงินเดือนเขาได้ 25,000 บาทนะคะแล้วก็ได้รับเงินทดแทน 30% แต่เป็น 30% ที่คำนวณจากฐาน 15,000 บาทซึ่งเป็นอัตราสูงสุดในการที่เขาจะนำมาคำนวณเงินสมทบประกันสังคมและคุณพิมพ์จะได้รับเงินทดแทนไปเป็นเวลา3เดือนเช่นกันค่ะส่วนในช่วงนี้นะคะอย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าเศรษฐกิจตกสะเก็ดจากภาวะโรคระบาดนี่แหละค่ะก็ตั้งแต่เดือนมีนาคม2563จนถึง28กุมภาพันธ์2565เนี่ยเงินทดแทนการลาออกของผู้ที่ลาออกช่วงนี้จะได้ถึง 45% ของค่าจ้างที่ได้รับนะคะแล้วก็จะได้รับนานไปถึง90วันค่ะอย่างคุณบอยเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างมาเขาได้เงินเดือน 10,000 บาทได้เงินทดแทนจากประกันสังคมช่วงว่างงานเนี่ยได้เดือนละ 3,000 บาทแต่ถ้าเป็นอัตราใหม่เนี่ยนะคะที่อัตราช่วงที่ใช้สำหรับภาวะเศรษฐกิจนี้เนี่ยได้ 45% ก็คือได้เดือนละ 4,500 บาทเลยล่ะค่ะต่อไปก็เป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ของการทำประกันสังคมถึงแม้ว่าคุณทั้งหลายเหล่าลูกจ้างจะลาออกไปแล้วเนี่ยแต่สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการเจ็บป่วยการคลอดบุตรการเสียชีวิตนะการทุกพลภาพเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะสิทธิเหล่านี้ก็ยังคุ้มครองเราไปอีก6เดือนค่ะพอครบ6เดือนก็เป็นเรื่องที่เราต้องตัดสินใจแล้วล่ะค่ะว่าเราจะทำประกันสังคมต่อหรือว่าจะหยุดส่งดีถ้าเราทำประกันสังคมต่อเนี่ยเราจะต้องส่งมาตรา39สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานอิสระทำธุรกิจของตัวเองนะคะโดยส่งเดือนละ432 บาทและสิทธิประโยชน์เนี่ยก็เหมือนกับมาตรา33เลยค่ะเพียงแต่ว่าไม่มีในเรื่องของสิทธิประโยชน์การว่างงานเท่านั้นเอง
ในกรณีที่เราหยุดส่งประกันสังคมเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะว่าเราจะไม่มีสิทธิเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลอีกแล้วก็ต้องไปใช้สิทธิ์บัตรทองค่ะและอย่าลืมนะว่าเราเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับบำเหน็จและบำนาญซึ่งขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราส่งประกันสังคมมาค่ะแต่เราต้องไปรับตอนที่เราอายุครบ55 ปีคราวนี้มาถึงขั้นตอนของการไปขอรับสิทธิประโยชน์การว่างงานค่ะก็อย่างแรกเราต้องไปรายงานตัวเป็นผู้ว่างงานที่กรมการจัดหางานนะคะรายงานตัวผ่านเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานได้เลยค่ะและต้องมีการรายงานตัวทุกๆ1 เดือนก็สามารถจะรายงานตัวผ่านทางด้านเว็บไซต์ได้เลยค่ะส่วนขั้นตอนต่อไปเราจะต้องไปขึ้นทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านเราละค่ะโดยมีแบบฟอร์มซึ่งประกันสังคมเขาจะจัดเตรียมไว้ให้นะคะสปส 2/01/7 ค่ะนอกจากนี้ก็มีใบลาออกจากงานของเรานะคะสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากของเราเพื่อให้ประกันสังคมเนี่ยเขาโอนเงินเข้ามาในบัญชีของเรานะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยการขึ้นทะเบียนเพื่อรับสิทธิประโยชน์นี้ก็ทำผ่านเว็บไซต์ได้เหมือนกันค่ะส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นรายชื่อของธนาคารต่างๆนะคะ11 ธนาคารซึ่งจะสามารถนำไปยื่นให้กับทางประกันสังคมก็เลือกเอาที่เราสะดวกที่สุดละค่ะแต่ที่เหมาะก็คือน่าจะเป็นธนาคารที่เรารับเงินเดือนอยู่ค่ะพี่อยากจะเล่าประสบการณ์เรื่องการขอสิทธิประโยชน์การว่างงานให้ฟังนะคะพี่ก็เคยขอรับสิทธิประโยชน์การว่างงานมาแล้วล่ะค่ะจากประกันสังคมนี่แหละแต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็นานมาแล้วก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะดวกสักหน่อยก็คือต้องขึ้นทะเบียนที่สำนักงานจัดหางานประจำจังหวัดนะคะตอนนั้นนะเสร็จแล้วก็ไปที่ประกันสังคมแล้วทุกเดือนเลยพี่ต้องไปรายงานตัวที่สำนักงานจัดหางานประจำจังหวัดนะจะไม่เหมือนกับตอนนี้ซึ่งเราสามารถที่จะทำผ่านเว็บไซต์ได้สะดวกกว่ากันเยอะเลยค่ะมีข้อสงสัยก็โทรไปที่ call center ของประกันสังคมเขานะคะ1506ค่ะสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องกับประกันสังคมนะที่เกี่ยวกับการลาออกการเลิกจ้างสิทธิประโยชน์ชราภาพอะไรพวกนี้นะคะพี่จะวางลิงก์ไว้ด้านล่างตรง description นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ